ประวัติลูกหนังคลิปนี้ขอเสนอวางฮีชานพ่อหนุ่มเกาหลีที่นับวันยิ่งเฉิดฉายนี่คือชาวเอเชียจำนวนไม่กี่คนที่มีชื่อพาดหัวข่าวในฟุตบอลลีกชั้นนำยุโรปและฮีชานเป็นหนึ่งในนั้นเขาเป็นคนสัญชาติเกาหลีใต้คนที่14ที่ได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเขาทำให้คนทั้งประเทศภูมิใจแม้จะไม่เคยลงเล่นในลีกประเทศตัวเองก็ตามฮวางฮีชานมีชื่อเล่นว่าฮวางโซซึ่งแปลว่ากระทิงในเกาหลีใต้พอสไตล์การเล่นที่ดุดันและคล้ายกับนามสกุลของเขาพอดีเขาเกิดเมื่อวันที่ 26 มกราคม 1996 ที่เมืองชุนชอนอยู่ทางตอนเหนือของจังหวัดคังวอนเป็นลูกคนที่2ในครอบครัวโดยมีพี่สาว1คนเริ่มแรกเขาไม่ได้สนใจเรื่องฟุตบอลแม้แต่น้อยครับตอนอายุ6 ขวบเขาหลงใหลกีฬาเทควันโดและได้ฝึกฝนแบบเอาจริงเอาจังเขาอยากเป็นนักกีฬาเทควันโดทีมชาติมันจึงเป็นกีฬาชนิดแรกที่เขาอยากจะลองเสี่ยงแต่เมื่อเขาย้ายไปอยู่กับคุณปู่คุณย่ามันทำให้ความฝันของฮีชานเปลี่ยนไปเพราะเขาได้เห็นประเทศของตัวเองเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกปี 2002 แม้จะเป็นความอัปยศทั่วโลกเรื่องการแข่งขันแต่คนเกาหลีใต้ไม่คิดแบบนั้นครับเพราะอย่างน้อยก็ได้มีส่วนร่วมถึงขั้นเป็นเจ้าภาพระดับโลกฮีชานนำความฝันนี้มาเป็นแรงบันดาลใจครับและตัดสินใจที่จะหันเป้าหมายไปที่ฟุตบอลเมื่อทางคุณพ่อคุณแม่รู้เรื่องนี้ก็ไม่ปฏิเสธครับและยังให้ความสนับสนุนลูกเต็มที่เพราะครอบครัวไม่ได้มีปัญหาทางด้านการเงินใดๆเขาจึงเริ่มเล่นฟุตบอลตอนได้เข้าโรงเรียนประถมและยังได้รับความนิยมในฐานะผู้เล่นที่ดีที่สุดของโรงเรียนเขาเล่นตำแหน่งกองหน้าตั้งแต่แรกครับและเริ่มมีชื่อด้วยผลงานที่โดดเด่นเป็นดาวซันโวในการแข่งขันเยาวชนระดับชาติของประเทศซึ่งเป็นรายการใหญ่สำหรับเด็กอายุน้อยที่กำลังตามล่าความฝันฟอร์มการเล่นของเขาเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจอย่างมากมีสไตล์ที่แตกต่างออกไปจากเด็กคนอื่นฮีชานเป็นกองหน้าที่มีความเฉียบคมอย่างมากทั้งยังมีสปีดต้นที่ว่องไวไปกับลูกฟุตบอลได้ดีต่อด้วยการติดทีมชาติเกาหลีใต้ชุด U12 ตอนอายุ 11 ขวบและยังสร้างประวัติศาสตร์ให้ประเทศของตัวเองและทัวร์นาเมนต์ด้วยการยิง22 ประตูในรายการคังก้าครับซึ่งเป็นฟุตบอลเยาวชนนานาชาติแบบทัวร์นาเมนต์ที่จัดขึ้นทุกปีในประเทศออสเตรเลียโดยรูปแบบของรายการจะมีทีมที่หลากหลายทั้งทีมชาติสโมสรโรงเรียนสมาคมหรือกลุ่มชุมชนธรรมดาจากประเทศต่างๆหรือทีมในท้องถิ่นที่สมัครเข้ามาเพื่อแข่งขันกันในกลุ่มอายุตั้งแต่ U9 ถึง U18 กลับมาที่กวางฮีชานหลังจากจบการศึกษาจากโรงเรียนประถมนั้นเขาได้ไปเข้ามัธยมของโปฮังเจชอนซึ่งเป็นโรงเรียนของสโมสรโปฮังสติลเลอร์และได้เป็นนักฟุตบอลของทีมรุ่น U15 ที่นี่เขายังสร้างความมหัศจรรย์ของตัวเองให้ทุกคนได้เห็นสื่อในประเทศยกให้เขาจะเป็นผู้เล่นที่ก้าวข้ามและเหนือกว่าปาร์คจีซองเลยทีเดียวผ่านมาจนถึงอายุ 18 โปฮังสติลเลอร์ตั้งใจจะเซ็นสัญญาอาชีพให้เขาแต่เขากลับปฏิเสธสโมสรยักษ์ใหญ่ของประเทศครับและตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตเลือกที่จะข้ามทวีปไปอยู่ออสเตรียเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับเรดบูลซันบวก2 ปีแรกเขาถูกส่งให้ไปเล่นกับทีมไรเฟิลลิงสโมสรในลีกรองซึ่งเป็นทีมในเครือข่ายของเรดบูลฟอร์มกับไรเฟิลลิงเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับเป็นกำลังหลักของทีมด้วยวัย19 ปีลงสนาม31 นัดทำได้13 ประตูก่อนจะถูกเรียกกลับมาอยู่กับทีมแม่อย่างเรดบูลซันบวกเขาได้โอกาสลงสนามมากขึ้นและพัฒนาตัวเองมากกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดฮีชานเป็นคีย์แมนคนสำคัญที่พาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดฤดูกาล 2016-2017 และยังคว้าดาวซันโวประจำสโมสรโดยยิงได้12 ประตูจาก 26 นัดปีต่อมาเขาถูกยืมตัวอีกครั้งครับโดยคราวนี้ข้ามประเทศไปอยู่กับฮัมบูร์กที่ตอนนั้นล่วงลงไปอยู่ลีก 2 บุนเดสลีกาเยอรมันการยืมตัวมาในครั้งนี้เป็นการย้ายมาที่ไม่ค่อยน่าจดจำของเจ้าตัวเขายิงได้แค่2 ประตูเท่านั้นทำให้ฮัมบูร์กตัดสินใจไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาดเขาแม้จะต้องพบกับความผิดหวังที่เยอรมันแต่การกลับมาที่ออสเตรเลียในปีต่อมาเรียกได้ว่าแจ้งเกิดเต็มตัวครับเขาเป็น1 ใน 3 ประสานที่มีเออร์ลิงฮาแลนด์และทาคุมิมินามิโนะแมตช์ที่ทำให้ทั่วโลกได้รู้จักพ่อหนุ่มเกาหลีคนนี้คือเกมที่เรดบูลซันบวกบุกไปเยือนลิเวอร์พูลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจังหวะหลอกฟันได้หลังหักแล้วจบสกอร์มันตราตึงกันทั้งสนามแม้จะไม่ถูกพูดถึงมากเท่ากับ2 คนนั้นแต่ผลงานส่วนตัวเขามีส่วนร่วมมากถึง31 ลูกโดยทำไป16 ประตู15 แอสซิสต์ด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมเขาได้รับความสนใจทั่วยุโรปแต่สุดท้ายกลายเป็นไลป์ซิกครับทีมที่ใหญ่ที่สุดในเครือเรดบูลคว้าตัวฮีชานไปร่วมทีมด้วยค่าตัว12 ล้านยูโรเขามาพร้อมกับความคาดหวังเข้ามาใส่เบอร์ 11เป็นตัวแทนติโมแวนเนอร์ที่ย้ายไปเชลซีนาเกลมันที่คุมไลป์ซิกอยู่ในตอนนั้นออกมาชื่นชมพ่อหนุ่มเกาหลีคนนี้ว่าชื่นชอบสไตล์การเล่นของเขาช
ชอบจุดเด่นที่มีความเร็วและสปีดต้นที่ยอดเยี่ยมและเชื่อว่าเขาจะเข้ามาเป็นกำลังสำคัญของทีมแต่ทว่าผลงานมันกลับไม่เป็นแบบนั้นครับเขาเล่นแทบไม่ได้เลยยิ่งเล่นยิ่งเกรงความมั่นใจยิ่งหายเขาไม่สามารถทำประตูได้แม้แต่ลูกเดียวเรียกได้ว่าน่าผิดหวังตั้งแต่ปีแรกฮีชานถูกโหวตให้เป็นหนึ่งในการซื้อขายที่ล้มเหลวประจำซีซั่น 2020-2021 ของไลฟ์ซิกเลยทีเดียวซีซั่นต่อมาเขาถูกปล่อยยืมตัวไปให้วูฟใช้งานเป็นเวลา1 ปีช่วงแรกกับการเล่นที่อังกฤษเขาทำได้ดีอย่างน่าเหลือเชื่อครับ4 ประตูจาก 6 นัดแรกที่ลงสนามแต่หลังจากนั้นฟอร์มของเขาก็ดับลงไปอย่างน่าใจหายยิงเพิ่มได้แค่1 ประตูยิ่งช่วงท้ายซีซั่นเขาหลุดไปเป็นตัวเลือกอันดับท้ายของทีมแต่ด้วยความที่วูฟมีผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าน้อยและเขาสามารถโยกไปเล่นริมเส้นได้รวมไปถึงลาอูนคิมิเนสที่ตอนนั้นมีอาการบาดเจ็บศีรษะทำให้วูฟตัดสินใจซื้อขาดฮีชานมาร่วมทีมแบบถาวรค่าตัว17 ล้านยูโรเข้าสู่ช่วงปีที่2ของเขาฟอร์มก็ไม่แตกต่างจากปีแรกเท่าไหร่นักเขายิงได้แค่4 ประตูจากการลงสนาม32 นัดโดยผลงานที่ไม่ดีแบบนี้ทำให้เกิดเสียงเรียกร้องของแฟนบอลวูฟครับถึงการให้ปล่อยตัวดาวเตะรายนี้ออกไปแต่การเข้ามาของแกรี่โอนิลกุนซือคนปัจจุบันเลือกที่จะไม่ทำแบบนั้นเขามองว่าฮีชานยังดีพอและยังอยู่ในแผนการทำทีมของเขาซึ่งมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อจริงๆครับพอซีซั่นนี้ล่าสุดฮีชานสถาปนาตัวเองเป็นเดอะแบกของวูฟเลยก็ว่าได้เกมที่ถูกพูดถึงมากสุดในซีซั่นนี้คือเกมที่วูฟเปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้ได้ 2-1 ซึ่งก่อนเกมนั้นเป๊ปได้ออกมาพูดถึงเขาว่าลูกทีมต้องระวังพ่อหนุ่มเกาหลีคนนี้เป็นพิเศษและสุดท้ายพ่อหนุ่มเกาหลีคนนี้ทำให้แมนซิตี้ได้รับความพ่ายแพ้จริงๆครับเพราะเจ้าตัวเป็นคนยิงประตูชัยให้ทีมซีซั่นนี้ฮีชานร้อนแรงจริงๆครับล่าสุด15 นัดซัด8 แอสซิสต์ 2เป็นเดอะแบกเป็นความหวังของวูฟอย่างแท้จริงกับการเข้าสู่ช่วงพีควัย27 ปีเล่นได้ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาหรือหน้าเป้าที่มีความเป็นสไตรเกอร์การจบสกอร์ที่เฉียบขาดทั้งมีความเร็วสปีดต้นที่เป็นจุดเด่นอยู่แล้วบวกกับเทคนิคการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยมสุดท้ายนี่คือผลพวงแห่งความพยายามของเขาการทำงานหนักให้มากขึ้นมีวินัยทัศนคติที่ไม่ยอมแพ้ประสบการณ์ที่สั่งสมมาพอสมควรและหากยังรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีแบบนี้ได้ต่อไปเขาอาจจะเป็นหนึ่งในนักเตะเชื้อสายเอเชียที่ถูกจารึกชื่อไว้ว่าเป็นนักฟุตบอลที่สุดยอดของชาวเกาหลีและเอเชียอีกคนหนึ่งอย่างแน่นอนและนี่คือเรื่องราวของวางฮีชานพ่อหนุ่มเกาหลีที่นับวันยิ่งเฉิดฉาย